MG4 ใส่จักรยานเสือภูเขาไม่ถอดล้อได้ไหมนะครับเดี๋ยวเราไปลองกันซะหน่อยกับค่าตัว 969,000 บาทนะครับรถไฟฟ้า 100% นี่ใส่ได้สบายๆเลยนะแต่เนี้ยฝาท้ายไฟฟ้าผมไปติดออปชั่นเพิ่มเอาเองนะครับเดิมๆเนี่ยไม่มีซึ่งคันนี้ขนาดประมาณ Aura Good Cat นะครับใส่ได้สบายๆอยู่แล้วนะอันนี้ก็ต้องหักล้อหน้านิดหน่อยนะครับก็จะยัดเข้าไปแบบนี้ได้เลยซึ่งเสือหมอบก็น่าจะใส่ได้เหมือนกันครับแต่ถ้าใครนั่ง2คนหรือว่านั่งเยอะกว่านี้อาจจะต้องติดแหลกหลังคาเอานั่นเองก็เป็นข้อมูลกันไว้นะครับใครที่สายปั่นจักรยานก็ลองดู MG4 กันไว้นะผมก็เอามาปั่นบ่อยๆนะครับที่สุวรรณภูมิเนี่ยใครเจอก็ทักทายกันได้เลย